Okay, yeah, let's go. สวัสดีครับเสื้อสูบอลอยเฮอร์คิวลิสครับวันนี้เราจะมาทำเสื้อสูบเวฟ125ครับสำหรับลูกนี้ครับ90มิลครับวันนี้เราจะทำเสื้อสูบอลอย CNC สำหรับเวฟลูก90มิลอันนี้ผมจะเทียบกับเสื้อสูบเดิมให้ดูนะครับเห็นไหมครับว่ามันเลยออกไปหมดเลยนี่ลูกอย่างเดียวนะครับยังไม่มีปอกทะลุออกนอกเสื้อเลยครับจริงๆการทำใช้เสื้อเดิมทำเนี่ยมันก็ทำได้นะครับแต่ว่ามันไม่คุ้มแล้วครับเพราะเราต้องเชื่อมเยอะมากเลยกว่าจะเสร็จออกมาทั้งไหนจะย้ายเสาอีกก็ราคาก็น่าจะเยอะอยู่ครับไม่คุ้มครับถ้าใช้เสื้อเดิมทำสังเกตลูกสูบนะครับมันจะถึงหลักเสาเลยเห็นไหมครับใหญ่กว่าหลักเสาครับก็หมายความว่าการใส่ลูกสูบไซส์นี้แน่นอนเลยว่าต้องย้ายหลักเสาครับแต่วันนี้เราจะทำเสื้อสูบกันก่อนเดี๋ยวไปเทียบปอกสูบดูครับนี่ครับปอกคือตัวนี้นะครับที่เราจะใช้ความโตนอกปอกอยู่ที่96มิลลูกสูบ90ครับปอกนอกโต96นี่เลยครับดูความแตกต่างระหว่างรูลูกสูบเดิมก็สรุปแล้ววันนี้เราจะไม่ได้ทำเสื้อเดิมนะครับแต่เราจะทำเป็นเสื้อสูบอลอยครับเทียบให้ดูเฉยๆครับตัวนี้นี่คือเสื้อสูบครับตัวเสื้อสูบอลอย CNC ตัวใหญ่เนี่ยทำพิเศษเนี่ยจะมีอยู่3รูปแบบครับจะมีอยู่3แบบครับจะต่างกันอย่างนิดอย่างหน่อยเดี๋ยวเรามาลองดูก่อนครับเอาดูทีละตัวก่อนเอาตัวซ้ายสุดก่อนครับเอาตัวนี้ก่อนครับตัวนี้คีบจะบางๆนะครับคีบบางๆถี่ๆอันนี้คือเสื้อสูบเวฟ125ครับตัวนี้เจาะหลักมาเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ให้เรียกเป็นเบอร์1แล้วกันจะได้ไม่งงตัวนี้หลักเสาเจาะมาแล้วนะครับหลักเสาเจาะตามหลักเสาของ CBR ครับเจาะตามตำแหน่งหลักเสาเดิมของ CBR ทีนี้เวลาที่เราจะไปทำแข้งเนี่ยมันก็จะง่ายตรงที่ว่าเรารู้เลยว่าเจาะตามหลักเสา CBR เลยครับไม่ต้องใช้เสื้อเทียบเห็นไหมครับตรงกันเลยครับหลักเสา4ต้นเป็นของ CBR ครับแต่ตัวเสื้อสูบน็อตด้านข้างยังเป็นเวฟอยู่นะครับต่อไปครับตัวที่2ครับเดี๋ยวเขียนเลขไว้ก่อนครับตัวที่2ตัวนี้พิเศษกว่าตัวแรกครับคือหลักเสานะครับหลักเสาห่างกว่าลองเทียบกับประเกนเมื่อกี้ดูเห็นไหมครับรูหลักเสาที่เจาะไปที่เสื้อเนี่ยห่างกว่าเมื่อกี้ทั้ง4ตัวเลยครับห่างออกไปอีกนั่นก็หมายถึงว่าเสื้อสูบตัวนี้จะใส่ได้โตกว่าตัวแรกและแตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคีบครับคีบเสื้อจะทำออกมาห่างกว่าเดิมครับแล้วก็คีบหนาขึ้นครับเดี๋ยวเปรียบเทียบดูเห็นไหมครับเห็นชัดเลยครับคีบจะหนาขึ้นแล้วก็ห่างครับคล้ายๆกันครับมองภายนอกคล้ายๆกันต่อมาครับตัวที่3ครับตัวนี้เป็นตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ตัวเสื้อใหญ่เลยครับเรียกว่าเป็นตัวที่3เป็นเบอร์3แล้วกันครับตัวนี้ยังไม่เจาะรูนะครับตัวนี้ก็คืออิสระเลยครับเผื่อไว้เลยคือทำได้ลูกโตมากกว่า2ตัวแรกครับ1 2 3ครับวันนี้เราจะเลือก1ตัวนะครับลูกสูบของเรา90มิลจะเลือก1ตัว1ใน3นี้1 2 3ครับว่าจะเอาตัวไหนดีค
ครับวันนี้ตกลงผมเลือกเบอร์2ครับวันนี้เลือกเบอร์2ครับนี่ปอกสูบตัวเมื่อกี้เลยครับใส่ลงอยู่ท่านี้เลยคราวนี้ก็เอาขึ้นคว้านเลยครับเหลือลงมีดคว้านอีกครั้งเดียวครับเสร็จแล้วครับเอาออกมาใส่ปอกได้ลองเอาลูกสูบเทียบในเสื้อดูนะครับลองดูช่องว่างครับนี่ลูกสูบ90แล้วนะครับดูแบบนี้ก็หมายความว่าเราสามารถเพิ่มขนาดลูกสูบได้อีกครับปอกนอก96เราอาจจะเพิ่มได้ถึง92มิลนะครับตัวนี้เฮ้ยไม่ออกแล้วฮัลโหลพอแล้วไม่ต้องถ่ายช่วยกันดึงก่อนดึงต่อสรุปแล้วก็ไปหาหมอครับไม่ใช่นะครับผมมาซื้อไนโตรเจนเหลวครับพนักงานเขาจะเอากระติกเปล่าของเราไปชั่งน้ำหนักก่อนนะครับชั่งน้ำหนักก่อนเพื่อที่จะดูว่ากระติกเปล่าเนี่ยมันหนักเท่าไหร่ครับแล้วเดี๋ยวเวลาเติมเสร็จเนี่ยก็จะไปชั่งน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลบน้ำหนักของกระติกเปล่าออก
เพราะว่าไนโตรเจนเหลวเนี่ยเขาขายเป็นน้ำหนักครับเป็นกิโลตอนนี้ความรู้สึกเหมือนยืนอยู่ในช่องฟิตเลยนะครับเหมือนเข้าไปยืนอยู่ในตู้เย็นเลยเขาเอานิ้วลงไปแหย่นะครับเอานิ้วลงไปวัดดูว่าน้ำมันอยู่ระดับไหนครับไนโตรเจนเหลวนี่โดนได้นะครับไม่ใช่โดนไม่ได้แต่ว่าเราต้องโดนแล้วห้ามแช่ไว้คือเขี่ยได้ครับคือต้องเขี่ยเพราะว่ามันมองไม่เห็นเลยครับไอมันบังหมดเลยเดี๋ยวล้นได้แล้วครับเกือบเต็มแล้วครับทีนี้ก็จะเอาไปชั่งน้ำหนักซ้ำอีกครั้งหนึ่งสังเกตเห็นไหมครับเขาไม่จับหูกระติกเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะหักครับใช้เวลาในการเติมตรงนี้แค่ประมาณ4 นาทีนะครับเรียบร้อยครับตอนนี้กลับมาที่ร้านแล้วเดี๋ยวผมลองเอาปอกสูบแช่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับดูใกล้ๆเลยเนี่ยเวลาเหล็กมันลงไปโดนไนโตรเจนมันจะเป็นอาการเหมือนกับมันเดือดครับมันจะมองดูคล้ายๆเหมือนกับว่าเหล็กเนี่ยมันร้อนครับแช่ลงไปแล้วทำให้น้ำมันเดือดครับจากที่มองนะครับมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นครับถ้าเรายกขึ้นมาเร็วเนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแต่พอเราถือไว้สักพักหนึ่งเนี่ยสีเหล็กมันจะเริ่มมีฝ้าจับแล้วเพราะมันเย็นจัดคราวนี้มาดูนะครับทำไมเราต้องใช้ไนโตรเจนเหลวครับมันมีผลยังไงกับเหล็กตอนนี้ลองวัดดูขนาดนะครับผมเอาปอกตัวอย่างมาตัวนี้ความโตเราวัดเอาแบบแน่นอนเนี่ยอยู่ที่72.03แช่ทิ้งไว้เลยนะครับปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่งวิธีดูว่าไนโตรเจนเหลวเนี่ยมันทำให้เหล็กหดลงได้ขนาดหรือยังเราสังเกตจากไอมันครับไอระเหยที่ออกมาเนี่ยไอระเหยที่ยังออกมาอยู่แปลว่าอุณหภูมิของเหล็กยังไม่ลดลงใกล้เคียงกับตัวน้ำในไนโตรเจนเหลวครับพอรอสักพักนึงเนี่ยไอระเหยมันจะเริ่มน้อยลงเราจะเริ่มมองเห็นปอกชัดขึ้นครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็หมายความว่าตัวเหล็กที่อยู่ในน้ำไนโตรเจนเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยมันเย็นใกล้เคียงกับตัวกับน้ำไนโตรเจนแล้วครับอันนั้นคือถือว่าเย็นที่สุดแล้วครับพอไอเริ่มน้อยลงเนี่ยถือว่าเย็นที่สุดแล้วตอนนี้ได้ที่แล้วนะครับสังเกตดูว่าไม่มีไอระเหยขึ้นมาแล้วผิวเหล็กเนื้อเหล็กมีความเย็นเทียบเท่ากับตัวน้ำไนโตรเจนแล้วครับ
ไนโตรเจนจะเย็นเกือบ-200 องศานะครับเห็นไหมครับทีนี้เราจะวัดขนาดตอนนี้เลยขนาดหลังจากที่แช่ไนโตรเจนแล้วนะครับเหลืออยู่เหลือเพียงแค่ 71.88 ครับเท่ากับว่ามันเล็กลงไป 0.15 เลยนะครับ 0.15 เลยครีมตัวนี้ผมใช้ประจำเลยนะครับตกลงไปในไนโตรเจนเหลวแล้วเดี๋ยวเรามาดูครับว่าสภาพจะเป็นยังไงบ้างด้ามเป็นยางนะครับด้ามครีมเป็นยางเกิดอะไรขึ้นดูนะครับระเบิดเลยนะครับอันนี้คือไนโตรเจนครับไม่ใช่น้ำแข็งแห้งนะครับไม่ใช่ไดไอซ์ทำแบบนี้ไม่ได้ครับกลับมาทำเสื้อสูบของเราต่อครับแช่ปอกครับใช้เครื่องไฮดรอลิกกดซ้ำอีกครั้งครับเพื่อให้มั่นใจว่าปอกลงสนิท
ปอกสูบแข็งมากนะครับต้องขวานทีละนิดเสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็จะเอาไปขัดแล้วปอกสูบใหญ่เกินรูเครื่องขัดนะครับช่องทางติดต่ออยู่ท้ายคลิปนะครับทั้งเพจทั้งเฟซแล้วก็ไลน์แต่ว่าตอนนี้ดีที่สุดคือโทรดีกว่าครับโทรดีที่สุดเลยเพราะว่าทั้ง3ทางข้อความเยอะมากเลยยังตอบเหมือนเดิมทุกวันนะครับแต่ว่าจะตอบกว่าจะไปถึงน่าจะช้ามากครับเพราะว่าข้อความเยอะเรียบร้อยแล้วครับใช้ได้แล้วครับระยะห่างปากแหวนของลูกสูบไซส์ขนาดนี้เนี่ยอยู่ที่ 0.15 มิลนะครับห่างเลยเรียบร้อยแล้วครับเวฟ125ลูก90มิลครับตัวนี้ตัวเสื้อยาวสำหรับชัก9นะครับตัวเสื้อยาวสำหรับชัก9ลูก90ทำด้วยเสื้อสูบเบอร์2ครับได้90มิลบอกเลยครับว่าอันนี้ยังไม่สุดครับทำได้มากกว่านี้นะครับถ้าชัก9เนี่ยตอนนี้เครื่องลูกนี้จะมีซีซีอยู่ประมาณ483ครับเข้าใกล้500ซีซีแล้วครับสูบเดียวแต่จริงๆแล้วยังมีเสื้อสูบเบอร์3รออยู่อีกนะครับทำได้มากกว่านี้รูน้ำมันไหลกลับไม่ต้องเจาะนะครับเดี๋ยวไหลลงข้างฝาสูบเอานี่ครับเสื้อสูบลองเทียบกับแข้งเครื่องดูลองสวมดูครับดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนนี่ครับเดี๋ยวส่วนอื่นของตัวเครื่องยนต์เนี่ยแข้งแล้วฝาแล้วก็ข้อเหวี่ยงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปตามมาให้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูทุกจุดเลยครับค่อยๆปล่อยมาเรื่อยๆช่องทางติดต่อตามนี้นะครับขอบคุณครับผม